พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3นำทีมกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราเดินหาเสียงตลาดศรีนครแวะทุกร้านค้าขออาสาพัฒนาเมืองนครสวรรค์เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 18 ธันวาคมพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3นำลูกทีมผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นายนพดลสันติภาพจันทราเบอร์ 3เขต 3อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พร้อมผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายเขตและทีมงานผู้เชี่ยวชาญการบริหารท้องถิ่นรวมพลังด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันเดินแจกบัตรแนะนำตัวเพื่อขออาสาพัฒนาบ้านเมืองตลาดศรีนครประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกาชาวบ้านร้านค้าต่างชื่นชมพบทีมงานแล้วมั่นใจเห็นความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นขยันขันแข็งติดตามข่าวการเดินหน้าหาประชาชนทุกวันตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำมืดดึกดื่นก็ไม่หวั่นเห็นความพร้อมของทีมงานที่ส่งสจ.ครบทุกเขตแต่ละคนล้วนมีคุณภาพมีประสบการณ์สูงร่วมตัวกันขันอาสารับใช้พี่น้องประชาชนพัฒนานครสวรรค์แล้วจึงตั้งใจให้การสนับสนุนพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3เป็นนายกพร้อมเลือกนายนพดลสันติภาพจันทราเบอร์ 3เป็นสจ.แน่นอนเลือกนายกอบจ.ทำงานเลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเราขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่นขอทำงานตอบแทนแผ่นดินนครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกลนายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจรวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชนขอเชิญพี่น้องทุกคนประชาชนชาวนครสวรรค์เลือกนายกอบจ.ทำงานเลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้าน